วิวนะครับผมว่าดัชนีปีนี้เข้า1,760 จุดอยู่นะครับผมแต่ว่าทีนี้ปัจจัยที่เราเห็นซัพพอร์ตก็คือ1คือเรื่องของแรงซื้อนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเพิ่มตราเร่งนะครับผมเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีแรงซื้อเพิ่มขึ้นจาก 20,000 ล้านนะครับเป็น4,000 ล้านถือว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยต้องเรียกว่า 100% ในเดือนเดียวนะครับในขณะที่หุ้นที่เรามองนะครับผมตอนนี้เนี่ยบิ๊กแคปน่าจะเริ่มกลับมามีบทบาทในการผลักดันดัชนีแล้วนะครับผมอย่างในกลุ่มของพลังงานในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์นะครับผมยังเป็นกลุ่มหนึ่งเลยที่มีPEนะครับผมว่าค่าเฉลี่ยเงินvaluation เนี่ยต่ำกว่าเซ็ตอยู่ค่อนข้างมากนะครับดังนั้นเนี่ยเราเชื่อมั่นว่าดัชนีน่าจะไปที่1,760 จุดได้ในช่วงโค้งสุดท้ายเงินจากฝรั่งจะเข้ามาประมาณเท่าไหร่ตอนนี้เม็ดเงินเนี่ยเข้ามาครับภาพรวมเนี่ย4,000 ล้านนะครับผมเรามองว่าจากนี้ไปถ้าระบุไปเลยถึงสิ้นปีอาจจะยากแต่ผมมองว่าเม็ดเงินที่จะเข้ามาต่อจากนี้ไปเนี่ยประมาณ 5-6 ล้านได้นะครับเข้ามาตลอดทางจนกระทั่งถึงช่วงประมาณพฤษภานะครับของปีหน้านะครับที่จะเป็นช่วงที่ประกาศ GDP รายไตรมาสมองแล้วทิศทางปีหน้าน่าจะดีต่อได้ไหมครับก็ยังดีครับผมเพราะว่าการขึ้นของหุ้นไทยนะครับผมยังถูกซัพพอร์ตหลายอย่างหนึ่งคือ valuation ของหุ้น Big Cap ยังถูกนะครับผม2คือ GDP ยังมีโมเมนตัมฟื้นในอัตราเร่งหรือว่า V shape นะครับผมซึ่งอย่างที่เราเห็นไปครับว่าตัวของ GDP ไตรมาส 1นะครับรายควอเตอร์เนี่ยอาจจะมีโอกาสขึ้นไปถึงเลข 6% ได้เลยจากทาง 2-3% ปัจจุบัน1,600นี่จะเป็นชั่วคราวก็ต้องใช้คำว่าเป็นต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าตอนนี้valuation บ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะสูงกว่าตัวของเอเชียประมาณ55 เท่าเพราะฉะนั้นมันใช้ระยะเวลาสั้นนิดนึงในการที่จะต้องปรับแต่ว่าสิ่งที่อยากจะแจ้งเลยก็คือว่าตอนนี้ทิศทางของตัวอะไรเนี่ยเป็นทางเข้าค่อนข้างแรงสภาพคล่องโลกยังค่อนข้างดีนะครับผมแม้จะมีความเสี่ยงเรื่องของการยกเลิก QE ในเดือนหน้านะครับผมแต่ก็สังเกตเลยว่าตราสารหนี้สหรัฐยังไม่ได้สะท้อนความเสี่ยงดังกล่าวเลยก็ยังเป็นทางไหลเข้านโยบายการเงินทั่วโลกโดยเฉพาะจากทางยุโรปจากทางญี่ปุ่นเองก็ยังซัพพอร์ตของการลงทุนอยู่ก็ยังเป็นนโยบายที่กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับถ้าในเชิงทามมิ่งในส่วนของระยะสั้นตุลาจะเป็นไงพฤศจิกาธันวาภาพเซ็ตจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็แจ้งนิดนึงนะครับเราเจอคำว่าแรงปรับฐานมาตลอดทั้งปีเหมือนกันนะครับผมแต่ตั้งข้อสังเกตครับว่าทุกครั้งของเซ็ตในการปรับฐานเนี่ยจะค่อนข้างสั้นเร็วแต่ว่าลงไม่ลึกนะครับผมทุกครั้งเนี่ยที่เราตามสถิติมาถ้าเปรียบเทียบกับต้นทุนของนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยส่วนมากลงไม่ค่อยต่ำกว่าปัจจุบันตัวต้นทุนของนักลงทุนต่างประเทศนะครับผมนับตั้งแต่ 27 มิถุนายนถึงเมื่อวันศุกร์ 26 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ที่ 1,550 จุดครับเรากลับมองในมุมกลับกันว่าถ้าสมมติว่าฝรั่งเพิ่งเข้ามาด้วยต้นทุนเซ็ตที่สูงเกิน 1,550 จุดเนี่ยถ้าเขาจะออกมีกำไรได้ซึ่งเป็นธรรมชาติปกติของการขายมีกำไรเนี่ยมันต้องขึ้นไปถึง 10% ซึ่งมันตรงนั้นเนี่ยอินเด็กซ์มันก็ไปที่ 1,700 เป็น 1,700 จุดครับปีหน้าเห็นบอกว่าเป็น 1,800 แล้วอุตสาหกรรมอะไรจะก็เราเน้นเจาะที่4อุตสาหกรรมหลักที่จะฟื้นตัวนะครับค่อนข้างดีก็คือ1คืออสังหาริมทรัพย์2คือกลุ่มทางโรงแรมนะครับผม3คือกลุ่มที่เป็นสินเชื่อการบริโภคต่างๆรวมทั้งการบริโภคและรถยนต์นะครับผมและ4ก็คือกลุ่มยานยนต์ซึ่งตอนนี้ตลาดตัวเลขปัจจุบันไม่ค่อยดีแต่เรามองว่าปีหน้าเนี่ยการฟื้นตัวน่าจะตามลักษณะการบริโภคที่ฟื้นตัวได้โอกาสขึ้นถึง 1,800 มากกว่า 1,800 ก็ปีหน้าเป็นไปได้ครับแต่ว่าขออนุญาตแจ้งอีกทีช่วงเดือนหน้าครับอุตสาหกรรมในที่ยังด้อยก็โดยเฉพาะเซกเตอร์อุตสาหกรรมบันเทิงนะครับที่อาจจะต้องใช้เวลาสัก 2-3 ปีทำถึงกลุ่มของฟรีทีวีที่ทีวีดิจิตอลจะเริ่มคืนทุนกลับมาปีหน้ายังไม่เห็นนะครับแต่ว่าในมุมกลับกันก็คือในกลุ่มของมีเดียเนี่ยสื่อที่เป็น outdoor นะครับผมยังมีแนวโน้มการเติบโตและค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อโฆษณาตามรถไฟฟ้าหรือว่าในส่วนของโรงภาพยนตร์